แต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องเล่นคือเราจะต้องมาเล่าเรื่องของเราซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกก็ได้ในระหว่างเล่าเราก็ใส่เครื่องนี้ไปด้วยแล้วถ้ามันโกหกมันก็จะช็อตเรานะครับถ้าคุณจำมันได้มันอาจจะดูเป็นของเล่นแต่มันช็อตจริงพยายามกัดฟันจิกมือตัวเองไหมติ้งขี้ติ้งขี้ชั้น20ติ้งขี้วันนั้นลิฟต์ดันจอดชั้น18มันจะเป็นยาชนิดพิเศษของครอบครัวผมเองก็คือเวลากินยานี้ไปมันจะทำให้อายุของเราเนี่ยโตช้ากว่าคนอื่นเขาคืออายุสมองของเรามันเดินไปเรื่อยอยู่แล้วแต่ว่าอายุร่างกายเราเนี่ยมันจะช้ากว่าคนอื่นเขาเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างแต่ว่าสัมผัสได้นิดหน่อยแต่พี่โก้อะไม่สนใจชิลวีโวยวายต่อทุกคนก็ช่วยเก็บสักพักก็แบบเห็นทรงแล้วไม่ไหวเอามันไปเก็บดีกว่าสักพักมีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้แต่ร้องเป็นจังหวะสวัสดีครับสวัสดีครับใช่สวัสดีครับเราเข้าสู่ FNX Squad ยังมาทำอะไรครับพี่ต้นวันนี้เรามาทำอะไรกันเขาให้เรา3คนเนี่ยคือที่เขาคัดมาเนี่ยเรา3คนถือว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ทางด้านการเล่าเรื่องหรือด้านการโกหกทีมงานกระซิบมาแต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องเล่นคือเราจะต้องมาเล่าเรื่องของเราซึ่งจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกก็ได้และอีก2คนอ่ะจับผิดว่าเรื่องที่เราเล่าเรื่องจริงหรือโกหกอย่างนี้ผมเสียเปรียบอยู่ในความสัมพันธ์กับใครหรือว่าจะแบบทำอะไรอ่ะผมโกหกไม่เป็นเลยครับนี่โกหกแล้วอันนี้เริ่มแล้วอย่างนี้คือเริ่มแล้วมึงเข้าเครื่องเลยโอเคมาและที่เกลียดสุดคือเครื่องนี้มาอีกแล้วถ้าใครจำได้ผมกับบีฟโดนมาแล้วกายก็ไม่เคยในระหว่างเล่าเราก็ใส่เครื่องนี้ไปด้วยแล้วถ้ามันโกหกมันก็จะช็อตเรานะครับถ้าคุณจำมันได้มันอาจจะดูเป็นของเล่นแต่มันช็อตจริงผมเคยโดนไหมครับที่แล้วใครบอกไม่เจ็บผมลิ้นเหลวไป2 วัน อยากให้ลองดูผมรู้สึกว่าเราต้องมีความเคารพผู้ใหญ่ในสังคมฉะนั้นก็พี่ต้นเริ่มก่อนครับเชิญเลยครับไม่น่าใช่นะและให้กูโดนก่อนนี่มันไม่ใช่การเคารพผู้ใหญ่หรอกอันนี้เริ่มยังอันนี้เริ่มคาลิเบตแล้วอันนี้คือพร้อมแล้วอันนี้เรื่องเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่สมัยที่พี่เข้ามาทำงานที่แกรมมี่ใหม่ๆใครที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วกินข้าวอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเรื่องมันอาจจะฟังดูไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่แต่มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่ทุกคนต้องเจอนะก็คือวันนั้นเนี่ยขับรถออกจากบ้านไปถึงตึกแกรมมี่คือจริงๆตอนออกจากบ้านอ่ะมันเริ่มปวดท้องแล้วปวดท้องอึแล้วเราอยากจะเข้าแต่ว่าเอานะไม่เป็นไรยังไม่ปวดมากขับรถมากลางทางมันเริ่มปวดมากขึ้นเว้ยนึกออกว่ามันจะมีแบบจังหวะปวดและจังหวะกลืนปวดแล้วก็หายปวดแล้วก็หายอะไรบ้างปวดท้องปวดท้องขี้ปวดท้องขี้ปวดขี้นั่นแหละไปถึงปั๊บจอดรถตึกแกรมมี่ก็ขึ้นชื่อว่าหาที่จอดยากอยู่แล้วใช่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็จอดจนเสร็จจอดเสร็จปุ๊บเดินไปกะรีบไปเข้าห้องน้ำและลืมโน้ตบุ๊กไว้แต่ตอนนั้นมีเป็นจังหวะกลืนคือรู้สึกว่าเอาอยู่ใช่ก็เลยกลับไปเอาโน้ตบุ๊กก่อนกลับไปเอาโน้ตบุ๊กขึ้นไปลิฟต์แกรมมี่เนี่ยมันจะแบ่งเป็นโซนมันจะมีโลโซนมิดเดิลโซนแล้วก็ไฮโซนมีโลโซด้วยนะพี่ขึ้นไปมันจะร้องเพลงว่าใจสั่งมาพอแค่นี้เดี๋ยวกูโดนช็อตเล่าไม่จบคือเราก็ขึ้นไอ้ตรงโลโซนนะมันจะขึ้นไปถึงชั้น1ถึงชั้น20เราอยู่ชั้น22เราก็ต้องขึ้นไปถึงชั้น20แล้วก็เดินขึ้นไปอีก2ชั้นแต่วันนั้นอ่ะเราทนไม่ไหวแล้วที่จะเดินอีก2ชั้นเพราะฉะนั้นเราจะเข้าชั้น20นี่แหละในใจก็ภาวนาว่าปกติแล้วเนี่ยขึ้นปั๊บมันก็จะ1ไปถึง20ก็จะถึงเลยมันไม่ค่อยมีคนขึ้นหรอกไอโซนตรงเนี้ยวันนั้นอ่ะคิดในใจว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงติ้งถึงชั้น20เราได้ขี้ใจไปอย่างนั้นแล้วใจรู้สึกอย่างนั้นแล้วเคยรู้สึกกันไหมว่าเวลามันพอมันจะยิ่งถึงมันจะยิ่งปวดยิ่งใกล้จะยิ่งปวดขึ้นไปนึกในใจพยายามกัดฟันจิกมือตัวเองไหมติ้งขี้ติ้งขี้ชั้น20ติ้งขี้วันนั้นลิฟต์ดันจอดชั้น18ชั้น18ติ้งเงยหน้ามาจอดชั้น18ติ้งขี้ไม่ใช่ออกมาเลอะกางเกงในเลอะบ็อกเซอร์ท่วมรองเท้าแล้วคนที่เดินเข้ามาเราต้องเดินสวนออกไปตอนเดินสวนออกไปมันจะมีเสียงเจาะแจ๊ะพี่ใส่กางเกงอะไรอะตอนนั้นกางเกงขายาวกางเกงผ้าขายาวเจาะแจ๊ะก็ต้องเข้าชั้น18ก็ต้องเข้าตรงนั้นเลยเดี๋ยวพี่ต้องเข้าอยู่อีกเหรอตอนนั้นต้องเข้าสิต้องเข้าไปล้างต้องเข้าไปล้างเสร็จปั๊บก็เข้าไปมันก็ประมาณนี้แหละพอเข้าไปเสร็จไอห้องน้ำของแกรมมี่มันดันไม่มีไอรางระบายข้างหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องล้างกับพื้นห้องน้ำมันเป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้เลยโอ้ย
ไม่โดนนี่พี่ โอ้โห ไม่โดน เรื่องจริงมึงช็อตอะไร อย่างนี้แหละแล้วก็สุดท้ายก็ต้องโทรบอกฝ่ายคอสตูมให้เอากางเกงลงมาให้กางเกงเลเอามาเปลี่ยนเอามาอะไรแล้ววันนั้นมีประชุมด้วย ก็ต้องใส่กางเกงเลเสื้อยืดกางเกงเลสีเขียวเข้าไปประชุมกับพี่บอยวันนั้น รองเท้าอย่างไรครับ ติ้งครับ นี่แหละเรื่องก็จบลงตรงนี้ครับติ้งขี้ติ้งขี้ กล้าถามเลย มามอนมัม ผมอยากถามว่า แล้วทำไมพี่ถึงไม่เข้าห้องน้ำตั้งแต่ตอนที่เข้าไปชั้นหนึ่งครับทำไมพี่ต้องขึ้นลิฟต์ไปก่อนถึงจะไปเข้าห้องน้ำ ก็ไอตรงที่จอดอะมันเป็นลานจอดรถมันไม่มีห้องน้ำยังไงมันก็ต้องต่อขึ้นลิฟต์อยู่ดี ใช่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 โอ้ยโอ้ยใช่ใช่โอ้ยอันนี้ถอดนะถอดนะถอดนะ พี่ต้นไปประชุมกับพี่บอยวาระอะไรครับ คุยละครเวทีครับคุยบทละครเวที แต่ว่าตอนนั้นจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรมันนานแล้วเรื่องมันนานเห็นไหม อุ้ยจริง ต้องถ่ายว่าผมเชื่อในเครื่องนี้มาก จริง เรื่องนี้จริง โกหก เฉลยคือเป็นเรื่องโกหกครับ ฮะ ลิ้มพงโง่เลย พี่โกหกตั้งแต่ตรงไหนอะ คือจริงๆไม่ใช่เรื่องของพี่ด้วย อ๋อเหรอ เป็นเรื่องของรุ่นพี่ อ๋อ ที่รุ่นพี่เขาก็แค่ขึ้นลิฟต์แล้วก็ขี้ติ้งขี้จริงๆแต่ไอเรื่องใส่กางเกงเลล้างห้องน้ำประชุมอันนั้นพี่โต อ๋อแต่คือเป็นพี่ที่ไปตึกจริงไหม รุ่นพี่ไปตึกจริง รุ่นพี่คนนั้นคือใครอะครับ เฮ้ยเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยบอกแค่นี้ แต่บอกไม่ได้บากูรอดแล้วพวกมึงเตรียมเลยพวกมึงเตรียมเลยพวกมึงเตรียมเลย คือเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับเป็นเรื่องลับนะเนี่ยจริงๆไม่ควรจะมาพูดด้วยนะ นี่กันเกินก่อน จริงแล้วอ่ะ ผู้วายมาก ทุกคนจะรู้ว่าพ่อผมเป็นหมอจีนตระกูลผมเนี่ยเป็นหมอจีนมาตั้งนานมาแล้วนานมาตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นทวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแบบมันจะเป็นยาชนิดพิเศษของครอบครัวผมเองก็คือ เวลากินยานี้ไปมันจะทำให้อายุของเราเนี่ยโตช้ากว่าคนอื่นเขาคืออายุสมองของเรามันเดินไปเรื่อยอยู่แล้ว แต่ว่าอายุร่างกายเราเนี่ยมันจะช้ากว่าคนอื่นเขาหน้าตาของครอบครัวผมเนี่ยก็เลยแบบดูเด็กกว่าคนอื่นถ้าสังเกตนะเนี่ย ว่าเพิ่งสังเกตใช่ใช่ จริงเหรอ จริงๆหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่คือภูมิใจในตัวเขาใช่ไหมครับ คือแบบชอบ ยังโอ้ เติบโตมาดี ดีใจ นะ ด้วยดีใจด้วย เติบโตมาดี ที่หน้าเด็ก เติบโตมาดี ไม่เคยสังเกตเลย แต่ยาตัวเนี้ยวัตถุดิบมันนะครับมันจะเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มันจะไม่ได้เกิดตามถิ่น มันจะเป็นนกที่มันชอบบินไปตามที่ต่างๆ คือมันจะเป็นนกชนิดหนึ่งมันอ่ะจะต้องคาบไอ้พืชตัวเนี้ยแล้วมันจะตามฤดูมันจะย้ายไปตามถิ่นต่างๆ ตามทั่วโลกครับแล้วการหาเนี่ยมันยากมากที่บ้านผมเนี่ยก็เลยจะมีผมแล้วก็พี่สาวผมเนี่ยจะเป็นคนที่ออกไปตามหาเนี่ยแต่ละครั้งไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่เราต้องไปอยู่อย่างเช่นแบบอย่างอเมริกาที่ผ่านมาก็คือเป็นครั้งหนึ่งที่แบบผมต้องไปหาไอตัวพืชที่เนี่ยเพราะว่าฤดูเนี้ยมันอยู่ที่นั่นเวลาบางโอกาสเวลาบางปีเนี่ยที่มันย้ายไปที่แบบที่จีนบ้างที่ญี่ปุ่นบ้าง ผมก็ต้องบินไปที่นั่นเพื่อไปแบบไปหาว่ามีหรือเปล่า ดังนั้นเลยไม่รู้ว่าเราอ่ะจะได้กินยาตัวนั้นทุกๆปีหรือเปล่าแต่ว่าโดยปกติแล้วครอบครัวผมเนี่ยก็จะกินได้แบบปีเว้นปีอย่างเงี้ยก็จะกินมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้มันเลยเป็นยาชนิดพิเศษที่ครอบครัวผมเนี่ยกินอยู่แค่ในครอบครัวเดียวยังโอเคเข้าสู่คำถามสรุปว่า เมื่อกี้ แสดงว่ากดได้ อ๋อคืออยากรู้วิธีการ ต่อ ทำ ได้ งาน เล ของ ย เครื่อง โอเคเดี๋ยวพี่ถามแล้วเดี๋ยวพี่รัดใหม่ไอการที่ถามว่า เรื่องถามไงครับ แล้วไอยาตัวเนี้ยที่กินกันอะได้ทำออกมาขายหรือว่าคิดจะทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรมาเพื่อช่วยคนข้างนอกบ้างไหมว่าแบบจะได้ให้เขามีเป็นถือเป็นยาอายุวัฒนะเหมือนกัน ใช่ครับมันคือยาอายุวัฒนะผมทำออกมาขายไม่ได้ เพราะว่า ยัง เพราะว่ามันแน่นไปพี่ยัง ไปไว้ ตอบก่อน ไม่โดนเหรอ มันทำออกมาขายไม่ได้ เพราะว่าไอแหล่งที่มันแบบขึ้นนะครับมันไม่ได้ขึ้นตามที่แน่นอน คือแล้วแต่ว่าเราจะเจอหรือไม่เจอคือจะทำออกมาขายมันก็ทำได้จำนวนแบบนิดหน่อย แสดงว่าก็ด้วยความที่มันน้อยก็เลยเก็บไว้กินกันในครอบครัวเฉยๆมันทำจากอะไรของนก มันคือพืชที่มันแบบโตมาแล้วสุกแล้วเรากินได้คือมันต้องโตมาแล้วมันต้องถูกไอ้นกเนี่ยย้ายถิ่นไปก่อน มันถึงจะเป็นสรรพคุณของมันนะ แล้วครอบครัวอ่ะกินยานี้กินได้แต่อายุเท่าไหร่ ยานี้กินได้ตั้งแต่ก็คือน่าจะแบบเกิน 5-6 ขวบก็กินได้แล้วไม่ต้องเด็กมากอ่ะกินได้ตลอดโอ๊ย
เหนื่อยเลยไม่ได้แบบโฟกัสเลยเนี่ย มันดูมีความผสมโปเกมอนมากเลยอ่ะ หลอก หลอก ไม่มีหรอก คิดว่าหลอก อย่าให้คน ถ้ามีมันต้องดังแล้ว ถ้าเกิดว่าถึงมือไอ้หม่ำนะ ทุกวันนี้ไม่มีรับหรอกขายแน่นอน100,000,000%ยังไง สรุปเป็นเรื่องจริงสรุปเป็นเรื่องจริงครับ เฮ้ย เรื่องจริงที่โกหก ความจริงคืออะไรบ้าง มีอะไรจริงบ้าง ก็พ่อเป็นหมอจีน พ่อหมอจีนใช่ ที่เหลือผมก็แต่งไว้เรื่อยๆแต่กินตามฤดูมีจริงนะพี่ฤดูสมมติฤดูเนี้ยปอดเรามันจะแย่แน่เพราะว่าแบบอากาศอะไรมันจะแย่ฮะมันก็จะมีบางอย่างที่กินตามฤดูเองแต่สมมติว่าฤดูเนี้ยฤดูร้อนทำให้แบบไตเราไม่ดีเราก็จะมีอะไรให้กินคือมีกินทุกฤดู มีฤดูผสมพันธุ์ใช่ฤดูผสมพันธุ์นั่งเลยมานั่งเลยดีกว่าฤดูผสมพันธุ์มานั่งเลยดีกว่าฤดูผสมพันธุ์ก็เล่าเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตแหละเพราะว่าประสบการณ์อะไรพวกนี้มันจะเป็นเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองเกิดขึ้นกับพี่โก้ก็คือว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตแต่ก็ปกติครับก็ไปทัวร์แล้วก็เรามีที่พักเราเข้าไปก่อนอยู่แล้วไอ้ที่พักเนี่ยจะอยู่ที่บางแสนแล้วก็ห้องพักเนี่ยจะลักษณะประมาณเป็นโรงแรมที่สภาพค่อนข้างจริงๆไม่เก่านะสภาพเป็นตึกขาวๆ3 ตึกเรานอนกันชั้น10เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเต้นคอนเสิร์ตกันปกติเลยก็วันนั้นสนุกมากเพราะว่าแฟนคลับมากันเยอะแล้วก็ช่วยกันร้องเพลงใช่ขอบคุณนะครับแล้วก็แบบมันเป็นเรื่องราวที่มีความสุขกับชีวิตมากทุกคนร้องเพลงเรามันก็เป็นความสุขมันตื่นเต้นขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยใช่เลยมันต้องสนุกอย่างนี้คือจริงๆคนดูเป็นอย่างนี้คนดูให้ความสนุกมากแล้วก็คนวันนั้นร้านประมาณ100-200 คนอะไรประมาณนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็เล่นกันปกติก็กลับมาที่ห้องก็แบบนักดนตรีทุกคนก็จะว่าเสร็จปุ๊บก็จะแบบว่ากลับมาที่ห้องก็มาดื่มสังสรรค์กันอะไรอย่างนี้แต่ว่าห้องพักจะเรียงกันอยู่แล้วก็คือจะอยู่ในชั้นเดียวกันเพื่อที่ให้เสียงดังได้ด้วยแล้วก็จอยกันได้ก็นั่งกันอยู่ในห้อง6 คนอยู่ด้วยกันแล้วก็ทีมงานอีก2-3 คนคุยกันก็เริ่มได้ที่แล้วกึ่มพี่โก้ก็เริ่มแบบพี่โก้ชอบแบบเมาแล้วเหวี่ยงตัวเนอะปะเหวี่ยงตัวปั๊บแล้วพี่โก้มันก็ทำแก้วแตกปั้งแตกเพลงปุ๊บทุกคนก็แต่ว่าแบบเหมือนกับทุกคนก็เงียบแป๊บนึงช็อตเงียบเหมือนมีมวลอะไรบางอย่างแต่ว่าสัมผัสได้นิดหน่อยแต่พี่โก้อะไม่สนใจชิลเวงโวยวายต่อทุกคนก็ช่วยเก็บสักพักก็แบบเห็นทรงแล้วไม่ไหวเอามันไปเก็บดีกว่าเอามันไปเก็บที่ห้องซึ่งห้องอยู่ข้างๆกันสักพักหนึ่งเราก็กินกันต่อพี่โก้ก็หลับแล้วพี่โก้ห้องอยู่ข้างๆแล้วซึ่งทุกคนเนี่ยแอสซูมว่านอนไปแล้วมันเงียบแล้วล่ะคิดว่านอนไปแล้วใช่สักพักมีเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้แต่ร้องเป็นจังหวะแรกๆมันจะเป็นเสียงแล้วก็เงียบไปมันก็เฮ้ยถามจริงคือตอนนั้นคิดว่าอะไรก็กะว่าจริงเหรอตอนไหนสักพักเสียงมันก็เงียบไปใช่ไหมมันก็แบบคิดในใจเร็วเหมือนกันเร็วเหมือนกันแป๊บเดียวเองเร็วเหมือนกันหลังจากสิ้นเสียงไอ้ล็อตแรกไปแรกเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าเหตุการณ์ก็คือค่อนข้างกึ่มแล้วโวยวายกันมากแล้วก็แบบเปิดเพลงเสียงดังแบบคือเราเต็มที่เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครได้ยินอยู่แล้วก็เลยเต็มที่เลยสักพักอยู่ในเสียงแบบเสียงผู้หญิงกรี๊ดอะแบบดังมากจนทุกอย่างต้องแบบคือเสียงเพลงคือยังอยู่แต่ว่าดังทะลุเสียงเพลงมาเลยอะกรี๊ดออกมาก รี๊ดเลยแบบกรี๊ดเลยอะทุกคนช็อกมากว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยแบบรีบวิ่งออกไปดูประตูห้องพี่โก้เข้าไปปุ๊บพี่โก้ก็นอนอยู่เฉยๆไม่มีคนพี่โก้อยู่คนเดียวนอนอยู่กลด้วยเสียงกลมันไม่ได้ยินแต่เสียงมาจากห้องนี้แน่ๆห้องนั้นแน่ๆก็จนถึงทุกวันนี้ก็เอาจริงก็ยังไม่รู้ว่าไม่ได้ไปถามเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นห้องนี้มีประวัติอะไรยังไงอะไรเงี้ยมีเปล่าไม่ได้ถามเพราะว่าเราก็ตื่นกันแล้วก็ออกจากนั่นเลยออกจากที่พักเลยถามนะตอนที่มีเสียงกรี๊ดเนี่ยแล้ววิ่งไปดูกันเนี่ยสภาพของโก้ตอนนั้นนอนอยู่ในรูปแบบไหนนอนท่าปกติของพี่โก้ก็คือนอนขดตัวไม่มีแปลกประหลาดหรือว่านอนแบบเหมือนโดนผีอำหรือว่าใช่ไม่มีครับทำไมมัน2 จังหวะมันก็ช็อตนานมาก2 จังหวะใช่มันนอนเนี่ยท่าตัวท่าปกติตอนที่ได้ยินเสียงมึงทำอะไรอยู่กับใครมันต้องการได้คำตอบโอ้ยคือก็กินกับก็ที่เล่าไปแล้วโอ้ยคือที่เล่าไปแล้วคือกินกับทุกคนอยู่เฮฮาอยู่ร้องเพลงอยู่จำได้ว่าประมาณนั้นนะประมาณร้องเพลงอยู่อะผมคิดว่ามันโกหกคือมันไม่เห็นถูกตรงนั้นสักทีเลยน่าจะเรื่องจริงแล้วมันเล่าตะกุกตะกักเพราะไอ้เครื่องนี้แหละสรุปเป็นเรื่องโกหกครับแล้วเรื่องจริงมีเรื่องจริงในนั้นหรือเปล่าพฤติกรรมของการไปคอนเสิร์ตจริงหมดเสียงอะไม่จริงเลยเสียงเติมไม่จริงหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่จริง
เราเล่นไม่จริงไม่จริงไม่จริง สรุปนะครับใน3เรื่องที่เราเล่ามาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องโกหกหมดทุกคนเลย ไม่มีใครพูดจริง ไม่มีใครพูดจริง ความจริง คือเวลาทั้งหมดที่ผ่านมาไม่มีเรื่องจริงเลย แล้วก็ได้2คะแนนนั่นคือเป็นผู้ชนะดังนั้นน่ะคนที่แพ้เราจะให้ฝากช่องแบบจริงใจที่สุดนะครับเราก็จะมาดูกันว่าเขาฝากช่องกันยังไง start let's go อาบีมก่อน ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องมีนาคมฝากกดแชร์ไปด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีความจริงใจ แล้วก็มีความรักต่อแฟนๆเสมอทุกคอนเทนต์ที่ทำเพื่อแฟนๆเท่านั้นครับ ก็คือเราทำทุกอย่างทุกคอนเทนต์ด้วยความตั้งใจเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับคนดูจริงๆ เมื่อคุณดูแล้วมีความสุขก็เราก็อยาก เราก็แค่อยากให้ตอบแทนเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราก็จะมีความสุข แล้วเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะมอบความสุขให้ทุกๆคนต่อไปอีกหลายๆปี10 ปีเลย โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย เราไว้ซื้อเครื่องนี้ไปโดนกันด้วยนะครับ โอ้ย